วัสดีค่ะ Milan Diaries นะคะ วันนี้นะ เราจะมาทำสิ่งนี้ มันคือสติกเกอร์ตกแต่งทุกคน คือบางทีอะเราอยากได้สติกเกอร์เอาไว้ตกแต่งแต่เราไม่สามารถหาแบบที่เราต้องการได้ เราเลยทำสติกเกอร์ขึ้นใช้เองนะคะ ก็ถ้าใครจะทำตามแล้วอยากได้สติกเกอร์ที่เป็นแบบกระดาษลอกแปะได้ก็ให้ใช้กระดาษสติกเกอร์นะ แต่ว่าเราใช้กระดาษธรรมดาก็ไปดูกันเลยถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กระดิ่งด้วยนะ